สบายก็ไม่ต้องไปเกรงนะช่วงนี้นะไหวไหมครับไหวมาไหวขอเสียงหน่อยนะเพิ่มความแรงเข้าไปเลยแบ่งไว้ครับแบ่งในการรอบแต่ภาพสวยๆไว้นะครับในช่วงขยายสูงเข้าไปด้านหลังผมคือเข้าใจแล้วว่าต่อผีฟ้าจะให้ซับไซนะขอเสียงโซ่ฟ้าหน่อยครับไหนๆก็ไหนๆครับแฮปปี้ใจดีจังให้ฮะสุดท้ายก็ขอเสียงคนหน้าตาดีส่งท้ายโอ้เย่โอเคครับขอบคุณมากครับรอบนี้ไม่ไหวแล้วขอขวาเลย thank you